ใครกันบ้างอยู่ๆก็แต่ทั้งที่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรหนักเลยนะประชุมก็น้อยงานก็เท่าเดิมแต่ทำไมรู้สึกแบตตัวเองเหลือ 10%นะแค่นั่งๆรู้สึกอยากพักแล้วเมื่อฉันจะฝืนคิดว่าเดี๋ยวก็หายแต่สุดท้ายก็คือยิ่งฝืนยิ่งล้าช่วงหลังได้เปลี่ยนใหม่ขอลุกจากโต๊ะแบบออกไปแป๊บนึงแล้วหยิบชาเอ็มออนมาชงแค่นำแก้วน้ำร้อนออกมาแล้วใส่ชาลงไปก็เติมชาเดินไปเติมชาจักแล้วนั่งดูสีชาก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ชาเอ็มออนเป็นสมุนไพรที่เลือกกินในช่วงก่อนประจำเดือนคือดีมากมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของฉันไปแล้วในทุกเดือนบางทีร่างกายมันไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะเธอแต่แค่มันกำลังบอกว่าวันนี้ขอให้เราใจดีกับตัวเองเพื่อวันที่ประจำเดือนมาแล้วเราจะยังได้สดชื่น